ในหัวข้อชุดถัดมานะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของการทดสอบนะครับว่าอนุกรมอนันต์เนี่ยที่เราจะกำลังจะเจอเนี่ยนะฮะมันลู่เข้าหรือว่ามันลู่ออกนะครับซึ่งในการคำนวณเนี่ยนะฮะเราก็ถ้าเกิดว่าเราต้องการประมาณค่าเนาะเราก็สามารถใช้คอมพิวเตอร์ในการประมาณค่าได้นะครับซึ่งคอมพิวเตอร์ถนัดมากนะครับสำหรับการทำงานแบบซ้ำๆกันนะฮะก็เอาพจน์ที่1บวกพจน์ที่2บวกพจน์ที่3อย่างเงี้ยคอมพิวเตอร์ถนัดมากนะฮะแต่ว่าก่อนที่เราจะประมาณค่าเนี่ยนะฮะเราจะต้องรู้ก่อนครับว่าไอ้เจ้าอนุกรมตัวตรงนี้ที่เรากำลังต้องการประมาณค่าเนี่ยนะฮะมันลู่เข้าจริงๆหรือเปล่านะฮะคำว่าลู่เข้าก็คือมีค่านะครับถ้ามันลู่ออกก็คือมันไม่มีค่าอยู่นั่นเองนะฮะงั้นถ้าเกิดว่ามันลู่ออกเราก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการประมาณค่านะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันลู่เข้าเราก็จะมาประมาณค่ากันนะครับในหัวข้ออันนี้นะครับเราก็จะมาศึกษาเทคนิคในการดูว่าอนุกรมอันไหนเนี่ยมันลู่เข้าแล้วก็อันไหนมันลู่ออกนะครับเทคนิคอันแรกนะครับก็คือเป็น integral test นะครับก็คือเราจะใช้integrate เข้ามาช่วยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามีฟังก์ชัน f อยู่ตัวหนึ่งนะครับซึ่งเป็นฟังก์ชันที่ต่อเนื่องเป็นบวกแล้วก็เป็นฟังก์ชันลดบนช่วงปิด1ไปเรื่อยๆจนถึง infinity นะครับแล้วก็มีลำดับ an นะครับ an เนี่ยจะเท่ากับ fn นะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเขานิยามไอ้เจ้าลำดับ tn นะครับเป็นการอินทิเกรตตั้งแต่1จนถึง n ของ f(x) dx นะครับเขาบอกว่าอนุกรม an เนี่ยนะครับจะลู่เข้าก็ต่อเมื่อลำดับ tn เนี่ยนะครับลู่เข้าหรือก็คือว่าลิมิตเมื่อ n เข้าใกล้ infinity ของ tn นะครับมีค่านั่นเองนะฮะก็มาดูกันครับว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นนะฮะเริ่มต้นนะครับถ้าเกิดว่าเราเขียนอนุกรมอนันต์นะครับ a1 บวก a2 บวก a3 บวกเรื่อยๆจนถึง infinity นะครับถึงตัวที่ infinity นะเราก็ถ้าเกิดว่าเรามีฟังก์ชัน f นะครับซึ่งฟังก์ชัน f เนี่ยนะครับผ่านจุด a1 a2 a3 a4 a5 a6 แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเป็นฟังก์ชันลดที่เป็นบวกแล้วก็มีความต่อเนื่องนะครับการอินทิเกรตของ f(x) dx ตั้งแต่1จนถึง infinity นะครับมันก็คือพื้นที่ใต้กราฟนั่นเองตั้งแต่บริเวณตรงนี้นะครับกวาดไปเรื่อยๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้นถามว่าไอ้เจ้า a1 บวก a2 บวก a3 บวก a4 เนี่ยถ้าเกิดว่าเราลองวาดเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับโดยที่ความกว้างของสี่เหลี่ยมเนี่ยกว้างเท่ากับ1หน่วยนะครับกว้างเป็นวาดเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าทางขวานะครับเพราะฉะนั้น a1 นะครับก็คือพื้นที่สี่เหลี่ยมชิ้นตรงนี้นั่นเองนะครับ a2 คือพื้นที่สี่เหลี่ยมชิ้นตรงนี้ a3 ก็คือพื้นที่สี่เหลี่ยมชิ้นตรงนี้ a4 ก็พื้นที่ตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็น a5 a6 a7 a8 แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นการอินทิเกรตตั้งแต่1จนถึง infinity นะครับก็คือเป็นพื้นที่ใต้กราฟตั้งแต่ที่1ไปเรื่อยๆจนถึง infinity นั่นเองนะครับทีนี้ครับค่าของพื้นที่ใต้กราฟบริเวณตรงนี้นะครับก็จะต้องมีค่ามากกว่า a2 บวก a3 บวก a4 บวก a5 บวก a6 ไปเรื่อยๆจนถึง infinity แน่นอนนะครับดังนั้นจากกราฟรูปนี้นะครับทำให้เราได้สมการซีกนี้ออกมาครับก็คือว่าเนื่องจากที่เราบอกไปเมื่อกี้นะครับการอินทิเกรตตั้งแต่1จนถึง infinity จะมีค่ามากกว่า a2 บวก a3 บวก a4 บวก a5 บวก a6 ไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นก้อนนี้นะครับมีค่าน้อยกว่าการอินทิเกรตตั้งแต่1จนถึง infinity ของ f(x) dx นั่นเองนะครับทำให้เราได้สมการซีกขวามานะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราวาดรูปเป็นสี่เหลี่ยมทางซ้ายนะครับให้มุมด้านซ้ายมือของสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยนะครับมันชนกับกราฟดังนั้นตรงนี้เป็น a1 ตรงนี้เป็น a2 นะครับตรงนี้เป็น a3 อันนี้เป็น a4 a5 a6 a7 a8 แล้วก็ a9 นะครับดังนั้นการอินทิเกรตตั้งแต่1จนถึง infinity นะครับจะต้องมีค่าน้อยกว่า a1 บวก a2 บวก a3 บวก a4 บวก a5 บวก a6 ไปเรื่อยๆแน่นอนนะครับดังนั้นทำให้เราได้สมการซีกตรงนี้ออกมานั่นเองนะครับอันนี้เป็นเหตุผลครับว่าถ้าเกิดว่าการอินทิเกรตตรงนี้นะครับมันมีค่าเราก็เลยได้ว่าคำว่ามีค่าก็คือตรงนี้ต้องเป็นจำนวนจริงถูกไหมครับแล้วก็ตรงนี้ก็ต้องเป็นจำนวนจริงดังนั้นค่าของอนุกรมตรงนี้ก็ต้องอยู่ระหว่างจำนวนจริง2ตัวตรงนี้นั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าการอินทิเกรตตัวตรงนี้ไม่มีค่าคำว่าไม่มีค่าก็คืออาจจะเป็น infinity นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าตรงนี้มันเป็น infinity แต่เนื่องจากว่าอนุกรมเนี่ยมันมีค่ามากกว่าดังนั้นถ้ามันเป็น infinity อนุกรมก็ต้องเป็น infinity แน่นอนนะครับก็เลยทำให้อนุกรมเนี่ยลู่ออกไปนั่นเองนะครับ
ทีนี้ครับการที่จะดูว่ามันลู่เข้าลู่ออกเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องไปอินทิเกรตตั้งแต่1เสมอไปนะครับมันอาจจะเริ่มอินทิเกรตตั้งแต่4 5 6 7 8 9ไปก็ได้นะครับแต่ก็อาจจะเริ่มเป็นอินทิเกรตตั้งแต่3จนถึงอินฟินิตี้นะครับเพราะว่าการที่มันจะลู่เข้าลู่ออกเนี่ยมันอยู่ที่ไอ้เจ้าตัวพจน์ท้ายๆนั่นเองนะครับว่าพจน์ท้ายๆเนี่ยพอรวมๆกันแล้วเนี่ยนะครับมันจะลู่เข้าไหมนะฮะ ทีนี้ครับในแนวคิดแบบเดียวกันครับเราก็เลยสามารถได้ทฤษฎีอันหนึ่งเพื่อใช้ในการประมาณค่าขอบเขตของความคลาดเคลื่อนที่เกิดจากการประมาณ n พจน์แรกของอนุกรมนั่นเองนะฮะทฤษฎีก็บอกไว้ว่าถ้าเกิดให้ fk นะครับเท่ากับ ak โดยที่ฟังก์ชัน f เป็นฟังก์ชันที่ต่อเนื่องเป็นบวกแล้วก็เป็นฟังก์ชันลดเมื่อ x มากกว่าหรือเท่ากับ n นะครับแล้วก็ summation ของ an นะครับก็คือเป็นอนุกรมที่ลู่เข้าเราจะได้ว่าความคลาดเคลื่อนที่เกิดจากการประมาณค่าของอนุกรมโดย n พจน์แรกนะครับจะมีค่าอยู่ระหว่าง t tilde n บวก1กับ t tilde n นะครับซึ่ง t tilde n นะครับก็คือเป็นลิมิตของการอินทิเกรตตั้งแต่ n จนถึง k ของ f(x) dx นะครับเมื่อ k เข้าใกล้สู่ infinity หรืออีกในหนึ่งนะครับก็คือเป็นการอินทิเกรตตั้งแต่ n จนถึง infinity ของ f(x) dx นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นทฤษฎีนะครับที่ใช้ในการบอกความคลาดเคลื่อนที่เกิดจากการประมาณค่าของ n พจน์แรกนะครับของอนุกรมโดยการอินทิเกรตนะครับ